เราพูดเสมอว่าชีวิตคือการเรียนรู้ไงเราเริ่มจากวินมอเตอร์ไซค์พยายามจะเรียนรู้จากอายุ40กว่าปีเราก็ทำได้ค่อยๆเรียนรู้ไปเราไม่ได้มานั่งแบบจมอยู่กับปัญหาหรือปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมเราสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นไปตามกรรมที่เรากำหนดเอาไว้ได้จริงๆคือคนบางคนคิดว่าเราขับวินมันคงไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้ได้ก็คือหาเช้ากินข้ามไปแหละไปเรื่อยๆพี่คิดว่าความเป็นมนุษย์มันทำอะไรได้มากกว่านั้นเป็นอะไรได้มากกว่าเป็นอาชีพคือต้องเป็นตัวเองสำคัญมากการถ่ายภาพมันเป็นเรื่องไกลตัวมากอุปกรณ์ว่าแพงเอาตรงๆเถอะแล้วในมุมมองสมัยก่อนการถ่ายรูปมันต้องเดินทางท่องเที่ยวเนาะออกทริปไปที่สวยๆไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันไปไม่ได้สมัยก่อนมันยังไม่มีอะไรซัพพอร์ตมันเป็นฟิล์มต้องใช้ตังค์จริงๆพี่คิดว่าโอ้โหไม่ได้แล้วล่ะค่าใช้จ่ายครอบครัวมันค่อนข้างสูงก็ตัดทิ้งไปอยู่ดีพอหลังๆมันเริ่มมีกล้องดิจิตอลเข้ามามีแอป IG ให้ลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราจะถ่ายรูปเราจะลง IG นี่แหละเราก็เอา IG นี่แหละเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวของเราถ่ายในมุมที่เราเห็นเราชอบมันแล้วก็อยากที่จะแปะเอาไว้ให้ใครก็ได้ที่ชอบมันมาดูพี่ก็พอใจละInstagram คืออะไร IG คืออะไรเงี้ยผมก็สมัครให้เขาแล้วเขาก็ลงรูปเงี้ยทุกวันเวลาไลค์เขาขึ้นเยอะๆเขามาอวดผมแบบนี่เป็นไงถ่ายว่าเยอะไหมเฮ้ยผมว่าเยอะนะคนติดตามก็เริ่มเยอะขึ้นมันเหมือนแบบมาถูกทางครับเฮ้ยพ่อเดี๋ยวนี้ดังแล้วนะผมก็แบบเหมือนแบบเขินๆหน่อยเราเคยถ่ายรูปแต่จะถ่ายอะไรในเมื่อเราไม่ได้ไปไหนพี่ก็เลยมองกรุงเทพจะถ่ายกรุงเทพยังไงให้มันไม่เหมือนชาวบ้านพี่ก็เลยย้อนกลับไปว่าความเป็นศิลปะคืออะไรมันก็ประกอบด้วยเส้นรูปร่างรูปทรงแสงเงาถ้าเราสังเกตดีๆทุกอย่างมันก็คือองค์ประกอบศิลปะหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในแสงเงาหรือจังหวะในช่วงเวลาที่มันสวยก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก็จะกลายเป็นมุมมองที่แบบเป็นเรามากขึ้นเราไม่ค่อยจะเข้าใจของเขาหรอกเราก็คิดว่าเสียเวลาทำไมถึงทำแบบนี้ขนาดมอเตอร์ไซค์ที่เขาเอาไปจำนำที่ว่าไปซื้อกล้องพี่ยังรู้ตอนงวดสุดท้ายเลย เอาทะเบียนรถไปจำนำเวลาเขาไปถ่ายมาเขาก็จะเอารูปมาให้เราดูนะตรงนี้นะสวยนะแต่เราบอกก็งั้นแหละตัวเองก็หายไปนะมันก็เสียเวลาหาตังค์หรือเปล่า 2-3 ชั่วโมงนะ5 เที่ยว 10 เที่ยวตัวเองก็ได้ตังค์นะแต่สามีบอกว่าขอนิดนึงนะเราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนคืออย่างมากก็จะอยู่ในกรุงเทพเอาเวลา 2-3 ชั่วโมงออกไปถ่ายรูปจริงๆพี่เอกก็ไม่ได้เรียกว่าพี่ช่างภาพด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นแค่คนที่ชอบการถ่ายรูปด้วยความรู้สึกเขาไม่ได้ขอเยอะเลยแค่นี้เองแล้วเพื่อความสุขเผื่อมีคนสนใจนะตัวเองเราดีกว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยตัวเองไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยขอพื้นที่เล็กนิดเดียวโอเคนะจากบ่นไปก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าโอเคละ ก็มีการท่องเที่ยวสิงคโปร์ติดต่อมาว่าอยากให้ผมไปเที่ยวไปถ่ายรูปที่สิงคโปร์ว่าจะเป็นยังไงบ้างในมุมมองของผมเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ลองดูก็ดีนะผมกลับบ้านมาเขาบอกว่าเดี๋ยวพ่อไปสิงคโปร์แล้วนะผมก็งงไปทำไมมีคนให้ไปเหรออะไรอย่างนี้เหมือนแบบไปถ่ายรูปไปทำงานที่นั่นผมก็ดีใจเขาเลยดีใจเขาจะได้ไปดูอะไรที่กว้างขึ้นเพราะเขาใฝ่ฝันอยากไปนะอยากไปหลายๆประเทศด้วยก็เป็นครั้งแรกที่พี่ได้เดินทางมาต่างประเทศเพื่อถ่ายรูปแบบจริงจังเวลาเราอยู่ต่างที่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยสัญชาตญาณที่อยู่ข้างในมันถูกปลุกคือทุกๆย่างก้าวมันเป็นการค้นหาจริงๆไอซอยถัดไปไอกิโลเมตรถัดไปเราจะเจออะไรหรือเราไปเห็นอะไรที่เราแบบไม่คุ้นหูคุ้นตาเนี่ยเขาเรียกประสบการณ์มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันคือการค้นหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาไอสิ่งใหม่ๆนี่แหละทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้จริงๆเราต้องก้าวเดินออกไปเหมือนคนโบราณที่ล่องเรือข้ามทวีปมาอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญที่เขาลืมความตายลืมความเจ็บก็คืออยากค้นพบอะไรใหม่ๆแล้วสุดท้ายเขาก็จะค้นพบตัวเขาเองเริ่มมาชอบศิลปะตอนไหนเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเริ่มจะว่าความอาร์ตเป็นยังไงเห็นเขาแบบแต่งตัวไปเรียนใส่กางเกงยีนและเสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขนโคตรเท่อยากเรียนคิดว่ามันวาดรูปไงเราเท่แบบ
พกกระดานในความรู้สึกตอนนั้นนะครับมันเท่มากไม่มีทางเป็นไม่ได้ในชีวิตพี่ไม่มีทางแล้วเราไม่ได้มีผู้นำในครอบครัวที่จะซัพพอร์ตขนาดนั้นไม่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์เรียนทำไมยิ่งไปเรียนศิลปะนี่จบเลยจนก็จนอยู่แล้วยิ่งไปเรียนศิลปะมันไม่มีทางเป็นไม่ได้ก็เก็บไว้แค่นั้นพี่เองเป็นคนที่ดูภาพถ่ายน้อยมากแต่จะเป็นคนชอบดูศิลปะพี่ไม่ได้เรียนมานะแต่พี่รู้สึกทุกครั้งที่พี่เห็นงานศิลปะรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะศิลปะเป็นของมนุษย์ทุกคนด้วยนะเพราะว่าศิลปะมันจะออกมาจากความรู้สึกความนึกคิดเพราะฉะนั้นทุกคนมีความรู้สึกนึกคิดก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกให้มันเป็นชิ้นงานโดยผ่านเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งนั้นจะวาดรูปก็ได้จะถ่ายรูปก็ได้จะปั้นก็ได้ทุกคนสามารถที่จะทำมันได้พี่ว่าทุกคนทำได้ทุกคนแล้วก็ทุกอาชีพด้วยซ้ำไปความงามเนี่ยมันมาจากพื้นฐานศิลปะแหละศิลปะมันจริงๆมันแอบสแตรกเราดูไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนที่เขาสัมผัสได้รู้สึกว่ามันงดงามความงามในความเป็นพี่เอกคือไม่จำเป็นต้องสวยแค่รู้สึกว่าเราหลงอะไรบางอย่างในนั้นพี่รู้สึกว่ามนุษย์น่ะถ้าทำงานศิลปะแล้วโคตร Amazing เลยคนเก่งในความรู้สึกของพี่ไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งแต่คนเก่งในความรู้สึกคือคนที่สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกตัวเองออกมาแล้วทำให้คนอื่นเห็นความงามด้วยอันนี้เจ๋งมนุษย์มีค่ามากพอเรารู้ว่ามนุษย์มีค่าเราก็จะเห็นคนรอบข้างมีคุณค่าไปด้วยเพราะคนรอบข้างเราก็คือมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์มันจะเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเราก็จะเห็นคุณค่าของคนอื่นถ้าเรารู้จักศิลปะนะเพราะมนุษย์ไม่ใช่แค่ทำงานหาเงินแล้วก็เรียนแต่งงานเป็นหนี้ป่วยแล้วก็ตายแต่จริงๆพี่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่รอมนุษย์อย่างพวกเราทำพี่ขับวินเนี่ยพี่ก็จะคิดเหมือนว่าคนที่อยู่ข้างหลังพี่มันมีค่ามากกว่าเงินล้านที่อยู่ข้างหลังแบบรถขนเงินไม่มีค่าเท่าคนที่อยู่ข้างหลังพี่เลยนะเพราะเขาต้องกลับไปบ้านไปเรียนไปทำงานมีคนที่รักเขารอเขาอยู่พี่ไม่สามารถที่จะขับรถแม่งแบบนรกแตกคนที่จะขับรถให้ปลอดภัยส่งให้เขาถึงบ้านเขาฝากชีวิตด้วยกับเรานึกออกปะมันเป็นมอเตอร์ไซค์คือถ้าเจ็บก็เจ็บด้วยกันถ้าตายก็อาจจะตายด้วยกันก็ได้พี่คิดว่าเงินในแต่ละบาทพี่ก็ให้พี่ทำให้พี่มีเงินกินข้าวแล้วพี่เลี้ยงครอบครัวถ้าไม่มีพวกเขาพี่อยู่ไงที่พี่อยู่ได้ทุกวันเนี่ยพี่รู้สึกว่าถึงจะอยู่ข้างถนนแต่ถ้าเรามีมุมมองอย่างเงี้ยทุกอาชีพสำคัญหมดอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นคุณค่าของอาชีพตัวเองมากแค่ไหนจริงๆก็ไม่ได้อยากขับนะก็ทำไงได้ล่ะลูกเมียมันมีแล้วไปวิ่งมาตอนนี้จะถึง20 กว่าปีแล้วเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรู้สึกความคิดเราก็เปลี่ยนจากเด็กวัยรุ่นสู่วัยกลางคนก็กลับไปเรียนพี่อ่านหนังสือนี่แบบศิลปะปรัชญาก็อ่านมุมมองต่างๆมันก็เปลี่ยนไปจากวัยรุ่นที่แบบไม่อยากเรียนเนี่ยถ้าเทียบกันให้เห็นภาพชัดเจนจนเป็นคนโตคนหนึ่งที่ว่ามองโลกอีกคนละคนการอ่านหนังสือทำให้เราเปลี่ยนมุมมองชีวิตจริงเราไม่เก่งเราก็เรียนรู้ให้เราเก่งได้เมื่อ10 กว่าปีก่อน20 ปีก่อนคือมันมาจากพี่จังเนี่ยจริงๆเริ่มจากการเป็นลูกค้าก่อนแล้วก็คุยกันสนิทกันพี่จังเขาเป็นดีไซเนอร์เขาอาจจะเห็นพี่ในอีกมุมหนึ่งก็ได้ที่ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์ก็เลยเอากล้องให้เป็นกล้องฟิล์มพี่ว่ามีคอมแพคก็หรูละอันนี้แบบให้มาทั้งเซตแบบใช้ไม่เป็นก็เลยรู้สึกว่าต้องไปหาที่เรียนละพี่ก็เลยไปเรียนที่สารพัดช่างเรียนน่าจะเป็นชั่วโมงละบาทก็รู้เรื่องรูรับแสงสปีดชัตเตอร์ไอโซอะไรพวกนี้ก็พอพื้นฐานได้แหละถ่ายไปเราก็พยายามที่จะเรียนรู้เดี๋ยวเราก็เป็นแหละรู้สึกมีความสุขกับการที่เรียนรู้รู้สึกว่าตัวเองมีอิสระมากที่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างการเรียนรู้มันเหมือนมันเป็นปีกอะไรบางอย่างให้เราได้โบยบินได้เห็นมุมสูงขึ้นมีมุมมองอันหลากหลายสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ได้การรู้เนี่ยทำให้เราไม่ถูกจองจำกับอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนที่ไม่ชัดเจนแต่ทำอะไรก็ตามไม่คิดว่าต้องรอให้พร้อมก่อนนะไอ้ช่วงที่มันรอเนี่ยมันกินเวลามาหลาย10 ปีมากเลยที่ทำก็ไม่ได้พร้อมเลยไม่ได้มีกล้องราคาแพงไม่ได้มีตังค์ซื้อตั๋วเดินทางแบบไปถ่ายรูปอะไรสวยๆคือเอาเท่าที่เรามีไม่ได้เริ่มต้นจากความเพอร์เฟกต์กล้องกับกล้องคอมแพควิ่งวินไม่ใช่ช่างภาพไม่ได้เรียนศิลปะมันไม่ได้มีอะไรเพอร์เฟกต์เลยทุกๆครั้งที่ถ่ายรูปรู้สึกว่าเหมือน
อยู่ในโลกของตัวเองไม่ใช่โลกของคนขับวินละคนละคนกันละรู้เรื่องพี่ถอดเสื้อใส่ใต้เบาะแล้วพี่จับกล้องแล้วพี่เดินไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าโลกอ่ะมันเป็นของเราหมดเลยเหมือนแบบไปอยู่อีกมิติหนึ่งอ่ะพอพี่มีสมาธิจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะเห็นไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำไปเหมือนแค่แบบตึ้งจะแบบโอ้โหอันนี้น่าโดนสีก็ได้แสงเงาก็ได้หรือบางทีเส้นหรือบางทีทุกๆครั้งที่เรามูฟไปอ่ะองศามันเปลี่ยนเราไม่สามารถยกตึกได้นึกออกไหมแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองตึกมันก็จะเปลี่ยนมันอยู่ห่างกันก็จริงแต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมันอาจจะซ้อนกันก็ได้นี่คือโลกที่แบบพี่เห็นนะแค่เดินไปอีกก้าวหนึ่งคลิกนิดเดียวสวยเลยจริงๆเราบิดมิติได้นะความคิดเราก็เหมือนกันถ้าเรายืนอยู่จุดเดิมมันก็จะเห็นมุมเดิมๆแต่พอเรามูฟความคิดปั๊บมูฟทัศนคติปั๊บองศามันเปลี่ยนจริงๆมันจะแบบเห็นอีกเรื่องนึงเห็นอีกโลกนึงเลยอะจริงๆพี่มาที่สิงคโปร์เนี่ยทุกๆย่างก้าวมันไม่เคยเห็นเลยว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปเจออะไรหรือว่าเลยแยกนี้ไปเราจะไปเจออะไรมันซึ่งมันแบบมันสนุกตลอดทางและจะสนุกมากขึ้นถ้าแบบเดินนอกแลนด์มาร์คแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นนะอะไรเงี้ยครับพี่เอกไม่ค่อยหามุมสวยๆอ่ะแต่รู้สึกว่าหามุมของตัวเองมากกว่าเดินตามบัวชัวแล้วก็เห็นมุมสวยๆได้ไม่ยากแต่การที่จะเห็นมุมของตัวเองอ่ะต้องใช้เวลาแล้วมันต้องเดินตัวเองชีวิตมันไม่ควรที่จะมีใครมาวางไว้ตรงแลนด์มาร์คให้เราแบบคุณอยู่ได้ตรงเนี้ยมันเป็นแลนด์มาร์คที่คุณต้องยืนอยู่ตรงเนี้ยจริงๆไม่ใช่เราสามารถออกจากแลนด์มาร์คได้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราพอใจที่จะเดินออกจากแลนด์มาร์คแล้วไปเดินบนเส้นทางของตัวเราเองมากแค่ไหนในพื้นที่ของตัวเราเองมากแค่ไหนคือพ่อก็จะเลี้ยงมาแบบไม่ได้สอนแต่เลี้ยงแบบดูถูกมาโดยตลอดซึ่งเราก็คิดว่าเรากบฏในความคิดว่าพ่อพูดไม่ถูกเราไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อพูดอ่ะพ่อพี่เอกกินเหล้าพี่เอกไม่กินเหล้าเลยเพราะเราคิดว่าเราเป็นกบฏเราก็ชอบเรียนรู้ไงแล้วก็เรียนของเราไปเรื่อยจนเราจบปริญญาตรีอาจจะสเปะสปะบ้างตามภาษาวัยรุ่นนะสุดท้ายเราก็พอตั้งสติได้แล้วก็กลับเข้ามาในเส้นทางที่เป็นตัวเราคือพี่เป็นเด็กเรียบร้อยอ่ะแต่ก็ยังไม่พ้นถูกด่าพี่รู้สึกไม่ยุติธรรมอ่ะพี่ไม่เคยเสียใจนะแต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเดินในเส้นทางที่ถูกต้องสักวันนึงเขาก็เห็นนี่ว่าเขาพูดผิดนะเราเลือกที่จะเกิดได้นะไม่ใช่เราเลือกเกิดไม่ได้ชีวิตเลือกเกิดได้เราเกิดได้ทุกวันน่ะเกิดความคิดใหม่ๆเกิดมุมมองใหม่ๆเราไม่ใช่คนเดือนที่แล้วเราไม่ใช่คนเมื่อวานคือแค่เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองอ่ะแค่นี้เราก็เกิดแล้วนะมันเป็นการเกิดทางความคิดจริงๆมันคนเราเลือกเกิดได้แล้วก็เลือกที่จะเป็นไปตามกรรมได้แต่การที่เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรหรือเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรไอ้นี่เขาใช้ชีวิตไปตามยถากรรมซึ่งจริงๆแล้วพี่ว่าน่ากลัวมันลอยไปโดยที่แบบเราไม่รู้ว่าเราไปไหนเราอยู่กับปัจจุบันอะเราคิดว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำพยายามเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถมากขึ้นอันนี้พี่ว่ามีเห็นภาพตัวเองประมาณนี้แหละพี่ก็มันมีมาเป็นละลอกแหละชีวิตอะปัญหามันก็มีมาตลอดแหละมันไม่มีทางที่ขึ้นลมมันจะราบเรียบชีวิตอะมันต้องมีอย่างนี้แหละตลอดเวลาต่อให้พี่อยู่จุดไหนของชีวิตต่อให้พี่แก่ลงกว่านี้เก่งขึ้นกว่านี้ปัญหามันไม่เคยหมดมันอยู่ที่ว่าในคลื่นแต่ละลูกวังวนชีวิตในแต่ละช่วงว่าเราจะเจออะไรอาจจะเสีย feeling บ้างอาจจะเสียใจบ้างแต่พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อะถ้าอยากเสียใจก็เสียใจอยากร้องไห้ก็ร้องไห้แต่สุดท้ายมันไม่มีใครร้องไห้ตลอดเวลาหรอกแล้วพอเราหายร้องไห้แล้วเราก็ค่อยดึงตัวเองกลับมาทำต่อไปบางทีปัญหาชีวิตครอบครัวบางทีถามว่าคนเราไม่คิดไม่ได้หรอกมันต้องคิดนะเดือนนี้จะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรือคนในบ้านเป็นยังไงมันก็ต้องคิดแหละแต่ทุกครั้งที่พี่ออกไปถ่ายรูปมันเหมือนแบบพี่บอกโดดไปอีกโลกหนึ่งเหมือนจริงๆจะเรียกการหนีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่คิดว่าแค่เราเปลี่ยนมุมมองโลกมันก็เปลี่ยนตามเราไปด้วยจริงๆบางทีเราคิดว่าการข้ามมิติเวลาอาจจะเป็นเรื่องของ time machine แต่จริงๆแล้วอาจเป็นเรื่องของแค่ทัศนคติก็ได้การถ่ายรูปเนี่ยทำให้พี่เอกรู้สึกว่าการใช้ชีวิตแต่ละวันมันไม่ได้เลวร้ายถ้าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบเลยเราโมแต่หาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ทำตามหน้าที่
บางครั้งมันรู้สึกว่าชีวิตมันแข็งกระด้างการที่พี่ได้ออกไปถ่ายรูปในแต่ละวันรู้สึกว่ามันตอบสนองความสุขเล็กๆว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำละโดยที่พี่ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะมานั่งอยู่ทางสิงคโปร์มาเป็นที่รู้จักของคนในสังคมว่าถ่ายภาพอย่างนู้นอย่างนี้แค่รู้สึกว่าเราวิ่งรถแม่งแบบเครียดภาระก็เยอะแต่ว่ามันต้องมีบางอย่างที่ทำให้เราอยากอยู่อยากมีชีวิตอยู่อยากเรียนรู้อยากก้าวต่อไปคือการค้นหาตัวเองแล้วก็ได้ลงมือทำในสิ่งที่เรารักจริงๆ